อยู่กับช่องราชทีวี FA นะครับผมถ้าใครเข้ามาคลิปนี้ครั้งแรกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาดูสมาชิกใหม่นะครับผมชื่อบับบี้นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูสมาชิกใหม่กันเลยครับผมเราจะดูสมาชิกใหม่นะครับอยู่กรงแมวเลยนี่ครับสมาชิกใหม่ของเรามาเลยครับเดี๋ยวเราจะเอาบับบี้ออกจากกรงนะครับนี่นะครับตัวผมดูเพศแมวเป็นนะครับผมตัวผู้นะครับผมนี่นะครับสมาชิกใหม่ของเรานะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมยังไม่กินข้าวเช้าเลยนะเพราะไม่มีอาหารแมวเนื้อเปียกสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายแป๊บนึงนะครับบาย